กลับว่ะกลับเลยเราขับรถเมื่อยแล้วนะเรายังต้องมาเดินให้เมื่อยอีกนะเฮ้ยก็有几个塞个钟啊ตอนนี้ก็เป็นเลิกรามยามดีแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ช่วงปลายของวันนี้แล้วนะครับเราคิดว่าเรากำลังจะเดินกลับไปที่รถนะแล้วก็เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะแต่ว่ายังหาสถานที่กินไม่ได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะยังไงก็ฝากเข้ามาชมด้วยนะครับตังค์ไม่เสียหายหลายเราเป็นนักท่องเที่ยวนะทุกที่มันก็เป็นที่ท่องเที่ยวหมดนะครับไม่มีอะไรพูดแล้วพูดว่าเจ็บคออ่ะแฟนช่องผมบ้างไหมแฟนช่องผมหน่อยฝากบอกเลยครับวันนี้มาเที่ยวทั้งวันคิดถึงแต่ปิงปองครับตัดเลยพี่เอามีดมากูก็ว่าอยู่แม่งมึงก็น่าตัดอยู่นะพูดดังๆเลยเนี่ยจริงอ่ะจะไปนอกร่างได้ไงครับไปนอกร่างได้ไงครับยังไงก็ได้ถ้าพี่รู้อ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะกินหมดแล้วบอกอยู่หน้าวัดใหญ่อ่ะวัดใหญ่กูก็รู้จักดิไม่ต้องอยู่หน้าวัดใหญ่แล้วถ้าไม่ใหญ่ก็เล็กไปถ้าไม่เจอก็อดแดกลงกรุงเทพไปกินกรุงเทพก๋วยเตี๋ยวเรือ50 บาทก็กำลังจะเดินทางกลับนะเราต้องรอว่าไปดูว่ามีก๋วยเตี๋ยวให้กินหรือเปล่าแข่งไหม100 เมตรแข่งเปล่าแข่งเปล่าโอเคนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะว่ามีของให้กินหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็น่าจะตีตรงกลับบ้านแล้วแหละน่าจะกลับกรุงเทพนะวันนี้เราก็มาเที่ยวหลายที่แล้วแต่ว่าก็มีลืมถ่ายคลิปบ้างก็ขออภัยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาด้านหลังของวัดแล้วช้างนะครับช้าง
างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่แสเอาแล้วครับเจอช้างเลยปัดเจอก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับผมก็ประมาณ5 โมงแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึง5 โมงแล้วจะไปแวะอีกสักประมาณที่เดียวหรือว่าที่สุดท้ายแต่ถ้าไม่มีก็จะกลับกรุงเทพเลยมากเลยนะ5 โมงเย็นแล้วทำไมยังร้อนอย่างนี้นะโอ้ยร้อนประเทศไทยร้อนนะแต่ว่าใจคนอย่าไปร้อนเหมือนอารมณ์จะเป็นรางรถไฟนะครับผมรางรถไฟตั้งแต่สมัยดั้งเดิมโอ้เข้าเลยชอบนายนะโอ้นี่มันอยุธยาหรือว่ากรุงเทพนะครับรถติดจังเลยนะครับผมโอ้อ๋อมีช้างนะครับ
อะไรบ้างเนี่ยน่าจะหน้าวัดใหญ่เหรอใช่คือว่าเรามานะแต่ว่าเรามาเช้าเกินไปเปล่าวะเรามาไม่ใช่เรามาเช้านะเรามาช้าเกินไปนะหมดโอ้สุดสัตว์ถอมาตั้งใจเพื่อก๋วยเตี๋ยวความรู้สึกโอ้จังรู้สึกไงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมดเฮ้เรามาเพื่อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมดก็บอกให้กินอาหารตามสั่งไปดูร้านนะเราก็จะกลับกันเลยดีกว่าไปดูร้านนั่นก่อนข้างในยังไงก็ได้ไปร้านนู้นก็ได้กินไหมล่ะไปไหมเดี๋ยวไปร้านที่ชายแฟนที่เลยเดี๋ยวดูมาขายกันทำผ่านเรากลับบ้านเฮ้ยงั้นไปเลยพี่มันต้องนี้นะมันต้องจัดแล้วเรามาเพื่อก๋วยเตี๋ยวอ่ะโอ้โหไปนะเราต้องไปที่อื่นละที่นี่ไม่มีที่ยืนสำหรับเรานะโอเคง่ายๆนะเรากำลังจะไปหาที่กินใหม่จบไม่ง้อนะโอ้ยดันเดินมาตั้งไกลเพื่อก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะนั่นแน่ไปหาที่อื่นนะก็คือร้านเขาปิดแล้วเราก็กำลังจะไปหาที่ร้านอื่นนะง่ายๆเลยร้านเขาหมดเรามากัน6 คนมาหาก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้แล้วนี่จะถัง
ลูกพี่ใครจะเพิ่มก็เอาเยอะแต่ตังค์เองเอาสามนี้เลี้ยงใช่ไหมเฮ้ยแต่ตังค์เองเอาเหรอvừa nó cho có tốt tiền rồi thằng cho à chứ đâu nằm cái chỗ à nếu mà nghe đi rồi của mày tiếng hậu tê rút lên trâu rồi anhนี่ยังไม่ทำอะไรเลยหมดแล้วเป็ดเป็ดสั่งอะไรยังไงก็คิดถึงปิงปองไม่เปลี่ยนใช่ไหมแน่นอนพวกเราเป็นมันไอ้พวกสายหนีเมียเที่ยวนะก็จะเดินทางกลับแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับนะกลับกรุงเทพถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมดั้งใส่ซ่าพาชิวตัวแน่นอนพบอย่าลืมนะเว้ยต้องไปพี่ไปกับพี่พาวันนี้ไหมไปเดินสัตว์ตัวยอดอ๋อเนี้ยไปตรงสุพรรณตัวไปทำแรกไปเล่นตัวได้ตัวรอได้รถตัวให้เมียด้วยอย่าไม่ไปเที่ยวไปย้อนมีเทิร์นเหลือ5 แยกลาดพร้าวไง